วัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเทรดและต้องการหารายได้ให้ได้วันละ30เหรียญ50เหรียญหรือ100เหรียญต่อวันนี้เต้ามีเทคนิคดีๆมาแนะนำค่ะเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่แบบไม่รู้อะไรเลยไม่ต้องกังวลไปนะคะเดี๋ยววันนี้เต้าจะมาแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นแบบเริ่มจากศูนย์เลยเป็นการจับมือทำให้กับเพื่อนๆเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์คร่าวๆกันก่อนดีกว่าค่ะเห็นผลลัพธ์กันไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำกันยังไงค่ะก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ก่อนค่ะโดยไปที่รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้หรือโพสต์ที่ปักบุดไว้มันจะมีลิงก์สำหรับเปิดบัญชีเทรดฟรีอยู่ให้เราคลิกเข้าไปจากนั้นทำการเปิดบัญชีเทรดฟรีหรือใครที่ดูผ่านมือถือมันจะพาไปหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นมาก่อนแล้วก็ไปที่เปิดบัญชีเทรดฟรีแนะนำเวลาเปิดบัญชีเทรดให้เราใช้เป็นอีเมลมันจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังค่ะพอเราดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะทีนี้สำหรับการทำกำไรกับ IQ Option ตอนนี้เราจะเห็นว่ากราฟกำลังเคลื่อนที่นะจุดนี้ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นเส้นสีแดงเป็นเวลาที่บอกการจบออเดอร์ดังนั้นเราคาดการณ์ค่ะว่าตอนเนี้ยที่กราฟวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงโดยเวลาปิดจบคือเส้นสีแดงสมมุติเราคาดการณ์ว่าจะขึ้นเราก็กดออเดอร์ขึ้นจากนั้นก็รอให้กราฟเนี่ยวิ่งไปจนถึงเส้นแดงนี้เป็นตัวตัดสินว่าพอจบตรงเนี้ยเราชนะหรือเราแพ้ค่ะพอเราชนะแบบนี้เราก็จะได้กำไรมา 0.86 เหรียญตรงนี้กำไรที่เราได้เนี่ยเราได้จากเปอร์เซ็นต์ที่ IQ Option จ่ายให้เราอย่างตรงเนี้ย IQ จ่ายกำไรให้เรา 86% ถ้าเราลงทุนจำนวน1เหรียญเราจะได้กำไร 0.86 เหรียญแต่ถ้าสมมุติเราลงทุน10เหรียญเราจะได้กำไรอยู่ที่ 8.6 เหรียญค่ะแต่ถ้าสมมุติในกรณีที่เราแพ้เงินที่เราลงทุนไปตรงนี้เราก็จะเสียเงินตรงนี้ไปโดยการเทรดบน IQ Option เนี่ยจริงๆมันมีให้เราเทรดได้หลายอย่างเลยนะเราคลิกเข้าไปที่บวกตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีการเทรดหลายอย่างเลยแต่หลักๆที่เราจะเทรดกันเนี่ยเราจะเทรดเป็น binary option พอเราคลิกเข้ามาที่ binary option เนี่ยเราก็จะมีคู่เงินให้เทรดเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยสมมุติเราอยากเลือกคู่เงิน USD JPY ก็คลิกเลือกได้เลยหรืออยากจะเลือกเพิ่มเติมก็กดบวกเลือก binary เลือกเป็นคู่เงิน AUD JPY ก็คลิกได้เลยค่ะแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะซื้อขึ้นหรือซื้อลงที่ตรงไหนวันนี้เต้าก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงจริงๆเทคนิคที่เราเทรดกันเนี่ยมีหลายเทคนิคมากๆนี่ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคที่เต้าเทรดกับแนวรับแนวต้านซึ่งการเทรดที่แนวรับแนวต้านเนี่ยมันเป็นการเทรดณจุดที่มีความเชื่อของฝั่งแรงซื้อแรงขายปริมาณเยอะถ้าเราไปรอจุดนั้นน่ะแล้วเข้าเทรดมันก็มีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นทีนี้การเทรดด้วยแนวรับแนวต้านอ่ะถ้าในคอร์สที่เต้าสอนจริงๆเฉพาะแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็ปาไปประมาณ2วันแล้วดังนั้นวันนี้เต้าเลยนำตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่มันช่วยกรองหรือช่วยคัดแนวรับแนวต้านสวยๆให้เรารอเข้าเทรดได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าตัวชี้วัดตัวนั้นกันค่ะอันดับแรกนะคะให้เราไปที่ประเภทของกราฟก่อนเนาะซึ่งมันก็จะมีกราฟเส้นแท่งเทียนแท่งต่างๆของเต้าจะเทรดเป็นตัวแท่งเทียนให้เลือกตัวที่แท่งเทียนนะจากนั้นให้เราเลือกตัวช่วงเวลาเป็น1นาทีเพราะเทคนิคนี้มันเทรดด้วย1นาทีแล้วก็อย่าลืมนะตรงเนี้ยมันจะมีบอกว่าปรับขนาดอัตโนมัติให้เราติ๊กออกนะปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมติ๊กเลื่อนเข้าเลื่อนออกมันก็จะเปลี่ยนช่วงเวลาให้เราทำการติ๊กออกพอเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นแท่งเทียน1นาทีไปตั้งค่าตัวชี้วัดค่ะไปที่ตัวชี้วัดตรงนี้ปึ๊บใครจะหาคำว่าซิกแซกก็ได้หรือจะเสิร์ชก็ได้ซึ่งตรงนี้มันมีให้ค้นหาเนาะก็พิมพ์ไปเลยซิกแซกตัวนี้นะคะคลิกเข้าไปเลือกค่าปกติเลยก็คือเป็น1เนาะส่วนสีแล้วแต่เราจะตั้งเลยนะคะแต่ตั้งเป็นสีเหลืองละกันมันจะได้เห็นชัดหน่อยแล้วก็สมัครใช้งานนี่เราก็จะได้ตัวซิกแซกแบบนี้มาพอเราได้การตั้งค่าซิกแซกมาแล้วนะคะเราก็จะเห็นยอดใช่ไหมคะแล้วก็เห็นฐานยอดก็คือข้างบนใช่ไหมฐานก็คือด้านล่างเหล่านี้ถูกต้องไหมคะหลักการนะอันนี้มันก็เปรียบเป็นเสมือนแนวต้านที่ยอดแนวรับที่ฐานแต่แน่นอนมันมีแบบยอดหลายชั้นมากมี
ฐานหลายชั้นมากซึ่งถ้าเพื่อนๆดูจากกราฟเพื่อนๆก็จะเห็นว่าลักษณะของการใช้ซิกแซกก็คือมันจะมีสามเหลี่ยมที่ฐานเป็นแนวรับใช่ไหมคะแล้วก็สามเหลี่ยมที่ยอดเป็นแนวต้านซึ่งตัวซิกแซกเนี่ยเป็นตัวแบบเหมือนกรองให้เราแล้วว่าตรงนี้นะขึ้นไปล่วงตรงนี้ลงมานะดันขึ้นนะเกิดเป็นซิกแซกแบบนี้และทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าตัวซิกแซกเนี่ยเป็นตัวกำหนดให้เราแล้วว่ากราฟวิ่งขึ้นแล้วล่วงลงตรงนี้เราก็สามารถไปรอตรงจุดเนี้ยค่ะเพื่อเล่นลงได้เช่นสมมติตรงนี้นะกราฟวิ่งลงมาขึ้นไปแล้วก็ลงมาเราเห็นซิกแซกบอกเราแล้วว่าตรงนี้เป็นแนวต้านเป็นยอดดังนั้นเมื่อกราฟมีการวิ่งกลับขึ้นไปเราก็สามารถรอเล่นที่จุดนี้ลงตามทิศทางของซิกแซกที่บอกเราได้หรือในมุมของแนวรับเราจะเห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยวิ่งลงมานะแล้วเจอแนวรับหรือแรงซื้อดันกลับขึ้นไปเราเห็นแล้วดังนั้นพอกราฟวิ่งกลับลงมาตรงนี้เราก็สามารถเข้าออเดอร์ใช่ไหมคะแล้วก็ดันกราฟกลับขึ้นไปได้แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อซิกแซกวิ่งมาถึงจุดนี้มันจะล่วงทุกครั้งอย่างเช่นตรงนี้เลยเราเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยเป็นแนวต้านมียอดลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปอีกเกิดอะไรขึ้นกราฟไม่ได้ลงต่อเท่าที่ยอดนี้มันขึ้นต่อนั่นหมายความว่าซิกแซกมันก็ไม่ได้เป็นการบอกว่ามันจะลงหรือขึ้นทุกครั้งที่จุดนั้นมันเลยต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอย่างอื่นที่เราต้องมาดูกันค่ะเดี๋ยวเราดูภาพตัวอย่างจากตรงนี้กันก่อนนะคะเงื่อนไขในการเข้าด้วยซิกแซกเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟเขาสร้างสามเหลี่ยม2ครั้งขึ้นไปให้เราเข้าครั้งที่3อย่างเช่นภาพนี้เลยเราจะเห็นว่าตอนนี้ซิกแซกสร้างฐานก็คือแนวรับครั้งที่1ขึ้นไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ลงมาครั้งที่2สร้างแนวรับหรือฐานตรงเนี้ยอยู่จุดเดียวหรือใกล้เคียงมากๆกับจุดแรกซึ่งถ้าเรานับก็เป็นจุดนี้จุดที่1จุดนี้จุดที่2เมื่อไหร่ก็ตามที่มันครบ2จุดแบบนี้เรารอสัญญาณของกราฟคือกราฟอาจจะกลับขึ้นไปแล้วกลับลงมาบริเวณฐานตรงนี้เราก็ทำการกดขึ้นได้เลยหรือถ้าเป็นตัวอย่างนี้อีกอันนี้เราเห็นแล้วฐานนี้ครั้งที่1ขึ้นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่2ลงมาทำยอดสามเหลี่ยมทำฐานสามเหลี่ยมตรงเนี้ยที่เท่ากันเท่ากับว่าตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่ชัดเจนและมี2ครั้งดังนั้นพอกราฟอาจจะขึ้นไปกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3เราก็กดอีกทีนี้จุดสังเกตของเราที่เราจะเข้าออเดอร์เราต้องจับจุดให้ได้2ครั้งก่อนนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดฐานครั้งที่1แล้วกราฟวิ่งขึ้นไปกลับลงมาเราจะยังไม่เข้าออเดอร์เราจะรอก่อนรอให้เขาสร้างฐานอยู่ใกล้เคียงกันมากๆหรือแทบจะเท่ากันเลยก็ได้เมื่อครบ2ฐานแบบนี้เรียบร้อยสิ่งที่เราจะรอคือรอกราฟกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งให้เขาลงมาถึงปลายของฐานหรือสามเหลี่ยมข้างล่างเนี้ยแล้วก็ทำการกดขึ้นนะจุดนั้นเลยเพราะถือว่า2ฐานนี้เป็นการบอกให้เราแล้วว่าแนวรับตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่ดีดังนั้นมาถึงเราสามารถกดขึ้นได้เลยค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในกรณีของแนวต้านกันบ้างนะตัวอย่างกรณีที่แนวต้านกันบ้างนะคะก็คือซิกแซกเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็สร้างสามเหลี่ยมด้านบนเราเรียกว่ายอดละกันนะกลับลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปบริเวณที่แบบใกล้เคียงกันนะคะนั่นหมายความว่าเมื่อซิกแซกมันสร้างยอดที่ใกล้เคียงกันหรือแบบแทบจะเป็นแนวเดียวกันแล้วอะสิ่งที่เราจะรอคือให้กราฟวิ่งลงมาแล้ววิ่งกลับขึ้นไปแถวยอดนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ทำการกดลงในชุดที่3ตรงนี้นี่คือหลักการเข้าออเดอร์ของเราทั้งแนวรับและแนวต้านค่ะเพื่อให้พวกเราเห็นภาพชัดขึ้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจากออเดอร์จริงกันค่ะอย่างตรงนี้ค่ะแต้วก็เห็นยอดมันเท่ากันและ2ชุด3ชุดและพอมันขึ้นไปแต้วก็ทำการกดลงที่ตรงนี้ซึ่งมันก็ลงมาปิดใต้ออเดอร์ทำให้เราชนะซึ่งตรงนี้สาเหตุถ้าเรามองในมุมของแนวต้านที่จุดนี้ก็คือมันมีแรงขายรุนแรงลงมาทีนี้ตัวซิกแซกมันก็ไปช่วยให้เราได้เห็นภาพหรือเลือกแนวได้ชัดเจนขึ้นพอเรามารอนะจุดแบบนี้หรือตรงซิกแซกที่แนวต้านหรือที่ยอดแบบนี้เรากดลงมันก็เลยมีโอกาสที่จะชนะสูงค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปเพื่อเห็นภาพชัดขึ้นค่ะยกตัวอย่างเช่นออเดอร์นี้นะแต้วเห็นแล้วว่าข้างหน้าเนี้ยฐานที่เป็นสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ยมันเท่ากัน2อันดังนั้นแต้วจะรอคนเนี้ยมาที่ปลายฐานอย่างตรงเนี้ยแต้วเห็นเขามาใกล้ๆฐานและแต้วก็ทำการกดขึ้นเลยค่ะอันนี้ครบสูตรเราเลยอย่างอันเนี้ยเราก็ชนะไปค่ะเป็นไงกันบ้างคะเดี๋ยวแต้วจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนึงค่ะการใช้ซิกแซกเข้าออเดอร์ที่แนวรับของเราจะต้องรอฐานสามเหลี่ยมแบบนี้อยู่ในระดับราคาเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน2ชุดแล้วเราจะทำการกดขึ้นส่วนของแนวต้านเราก็จะรอยอดสามเหลี่ยมอย่างนี้เท่ากัน2ชุดเมื่อขึ้นมาในชุดที่3เราก็จะกดลงค่ะหลักการในการใช้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยการเข้าออเดอร์ด้วยลักษณะนี้สิ่งที่เราต้องสังเกตหรือให้ความสำคัญก็คือยอดหรือฐานที่มันเกิด
ดขึ้นเนี่ยมันควรเกิดขึ้นในระดับที่ใกล้เคียงกันเหมือนตรงเนี้ยมันห่างกันแค่นิดเดียวซึ่งมันอยู่ประมาณนี้แหละถ้าเราแบบทับเส้นอยู่ในระดับประมาณแถวๆนี้หรือแนวรับแถวๆประมาณนี้เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันซึ่งถ้ามันซ้ำ2ครั้งแบบนี้ขึ้นมาเราสามารถกดลงได้อันนี้ก็เหมือนกันนะมันใกล้เคียงกันมากๆดังนั้นถ้ามันลงมาเราก็สามารถกดขึ้นได้ดังนั้นถ้าสมมุติเราสามารถรอเงื่อนไขเหล่านี้ได้เราก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้สูงแต่ถ้าสมมุติยอดมันไม่ได้เท่ากันยอดเหลื่อมกันเยอะขนาดนี้หรือฐานมันเหลื่อมกันเยอะขนาดนี้รูปแบบกราฟแบบนี้เราก็จะไม่ทำการเทรดด้วยเทคนิคนี้ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปทดลองใช้ก็ลองใช้กับเดโมหรือเงินปลอมก่อนก็ได้ซึ่งถ้ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆก็ค่อยเอาไปใช้กับเงินจริงอีกทีนึงถ้าเราใช้เงินจริงเราก็แค่กดไปที่การฝากเงินแล้วก็คลิกเลือกเติมบัญชีของคุณแล้วก็เลือกธนาคารที่เราจะเติมได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้มันเติมด้วยธนาคารไทยที่แบบง่ายมากๆแค่สแกน QR code เท่านั้นเองส่วนการถอนก็เช่นเดียวกันค่ะสามารถถอนผ่านบัญชีธนาคารไทยได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แต้วก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยค่ะแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ